forever, then you left. I wore my heart like fell for the grin, fell for the grin. Now I just laugh when you walk in. You got that smile like a prank call. Sent me a rose with the thorns on. I took the bait. Now I can taste it. Wow, what a day. Oh, you got ก็เป็นไงบ้างครับได้ดูตัวอย่างเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมว่ามิวสิกวิดีโอที่เราทำเมื่อกี้ก็คือทำมาจาก LTX LTX 2.3 Music Video Creator สำหรับ Comfy UI นะครับซึ่งข้อดีของเขาก็คือถ้าเพื่อนๆส่องข้างล่างอันนี้สำหรับใครที่อยากดูแบบเจ้าของ Developer เขาสอนเพื่อนๆก็ดูคลิปนี้ประมาณ18นาทีแต่ว่าเดี๋ยวผมพาทัวร์อย่างไวๆนะครับก็หลักๆworkflow ที่เขาสร้างมาเนี่ยก็คือมันสามารถโยนเพลงทั้งเพลงเข้าไปแล้วมันก็เจนซีนต่างๆให้เราอัตโนมัติได้ใน 2-3 คลิกประมาณนั้นนะฮะซึ่งความจึงก็คือมันก็อยู่ที่เราจะออกแบบอะไรยังไงให้มันดูสวยก็แล้วแต่เพื่อนๆฮะอันนั้นก็เป็นเทคนิคส่วนตัวแต่เอาเป็นโดยรวมๆก็คือหน้าที่ของ workflow นี้เพื่อนๆเข้ามาที่ไฟล์ตรงนี้ให้มาดาวน์โหลดไฟล์อันแรกก็คือไฟล์ prompt creator ก่อนแล้วก็ workflow ที่2ผมจะใช้ก็คือ image to video นะฮะ2อันนี้ก็ดาวน์โหลดลงเครื่องมาซึ่งเหมือนเดิมผมก็ส่วนตัวผมใช้ Runpod ซึ่งวันนี้ Runpod ผมใช้ตัว RTX 5090ฮะก็ Memory 94 GB แรมการ์ดจอประมาณเท่าไหร่วะ32ถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นแล้ววันนี้ใช้ Disk Space ประมาณ200 จิกไม่มีอะไรมากนะฮะก็เหมือนเดิมทุกอย่างก็ส่วนวิธีเซตบน Runpod ผมคงข้ามไปนะผมไม่มาสอนแล้วนะครับก็หลักๆเพื่อนๆก็คงจะได้หน้าตาประมาณนี้ก็ให้ไปดาวน์โหลดอันนี้อันแรกก่อน workflow อันนี้ Music Video Creator Prompt อันนี้ก็ดาวน์โหลดมาก็พอดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมฮะก็เราก็จะได้ไฟล์ JSON ของเขาก็ไฟล์นี้เพื่อนๆก็ลากมาปึ้งก็ให้ซึ่งถ้าเกิดใครเพิ่งลงครั้งแรกมันจะเป็นกรอบสีแดงๆวิธีทำก็คือให้ไปที่เหมือนเดิม Custom Manager ไป install missing custom node ตรงนี้มันก็จะเด้งเป็น list มาเราค่อย install ไปแล้วก็ส่วนที่2ที่ต้อง install ก็คือดาวน์โหลดเนี่ย2ไฟล์นี้ไฟล์ LLM ของเขา2ไฟล์นี้เพื่อนๆกดลิงก์ไปดาวน์โหลดมาไปใส่ไว้ในโมเดล LLM folder นะฮะแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยสำหรับ workflow นี้แล้วก็ส่วนตัวที่ผมติดปัญหาเกี่ยวกับ PyTorch version อันตรงนั้นนะฮะผมก็ให้ ChatGPT ช่วยแก้นะฮะหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวมาดูวิธีใช้ workflow นี้ก็แล้วกันฮะซึ่งหน้าตาตรงนี้เราไม่ต้องไปแตะของเขาเลยสิ่งที่เราจะใช้คือให้เพื่อนๆมากดที่โหนดนี้กดจิ้มขึ้นมาปึ้งเขาให้มันจะมาหน้าต่างนี้ประมาณ Music Video สเต็ปที่1พร้อมConcept Creator นะฮะก็หลักๆคือ1เราต้องอัปโหลดเพลงก็เดี๋ยวผมจะไปแต่งเพลงด่วนๆใน Suno เลยขอสร้าง Workspace อันใหม่ LTX ผมจะใช้แบบด่วนๆนะให้มันช่วยเขียนเพลงให้เลย Dance Music Fun Energize อะไรประมาณนี้มันช่วยเขียนเพลงอันนี้คือไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องเพลงนะแค่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆอะไรประมาณนี้เอาเพลงไม่ต้องยาวมากสั้นๆเดี๋ยวผมใช้นี้แล้วกันก็เป็นแนวEDM Punk Workout I-beat แล้วผมจะกดปุ่มนี้ปุ๊บ Dance it out ก็เจนกดก็คือจะทำให้ดูด่วนๆไม่มีอะไรมากก็คือหลักๆเพื่อนๆที่จะทำมิวสิกวิดีโอก็ต้องมีเพลงใช่ไหมซึ่งในเพลงแต่ละคนก็จะมีเนื้อเพลงไลลิกส์นู่นนี่นั่น
โอเคนะฮะสมมติผมชอบเพลงนี้ก็โอเคดาวน์โหลดเพลงมาเข้าให้เราก็อัปโหลดเพลงเข้ามาซึ่งเพลงนี้เราเป็นเพลงอะไรก็ได้หรือเราจะเป็นลิปซิงอะไรก็มันจะถูกควบคุมด้วยเพลงของเราทั้งความเรียกว่าความยาวของเนื้อเพลงอะไรต่างๆนะฮะก็เราก็ copy เนื้อ lyrics มาไว้ช่องแรกตรงนี้ก็ copy สไตล์พร้อมมาไว้ตรงนี้แล้วก็ไอ้ส่วนนี้เป็นส่วนเหมือนมันให้ใช้ LLM ช่วยเขียนพร้อมเพื่อสร้างมิวสิกวิดีโอฮะซึ่งตรงนี้อยู่ที่ว่าเราจะออกแบบให้มิวสิกวิดีโอของเราเป็นแบบไหนเรากดเนี่ยตรง ChatGPT คือเขามีคัสตอม GPT ของเขานะฮะเราแค่ copy เนื้อเพลงของเราไปนะฮะก็หลักๆเพื่อนๆกดตรงนี้ทีหนึ่งปุ๊บแล้วมันจะถามว่าจะขอเนื้อเพลงแล้วก็สไตล์มิวสิกmy lyrics ก็วางเข้าไปปุ๊บให้แล้วก็มา my music style แล้วก็แค่ copy อันนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งให้เขาไปแล้วเขาก็จะเจนเรียกว่าเหมือนธีมของวิดีโอให้เราประมาณนึงนะฮะถ้าเกิดใครเขียนคิดแล้วเราก็มาใส่ช่องนี้แล้วก็เหมือนเดิมกดที่ ChatGPT นี้ของเขาแล้วก็จิ้มนี้ทีหนึ่งแล้วก็เหมือนเดิมนี้บอกว่าให้ใส่เนื้อเพลงและ gender of the main character นี่คือให้เราดีไซน์เราก็ใส่เข้าไปก็ copy เนื้อเพลงไปเราก็บอกก่อนเนื้อเพลงว่าเป็นขอ character ผู้หญิงร็อกเกอร์กำลังร้องเพลงไลฟ์คอนเสิร์ตสมมติประมาณนี้แล้วเราก็ copy นี้เข้าไปแล้วก็มาใส่ในนี้ช่องสุดท้ายปุ๊บเข้าให้โอเคแล้วที่เหลือนี่คือการปรับพารามิเตอร์ LTS นะฮะว่าสมมุติในเพลงเรายาว1 นาทีจะให้มีกี่ช็อตอะไรประมาณนั้นนะฮะตัวผมก็ตั้งเหมือนกับที่เขาให้มานะไม่มีอะไรมากก็ก่อนอื่นกดนี้ด้วย apply ก็ก่อนจะทำตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดโมเดล LLM ก่อนนะฮะไอเนี้ยก่อนหน้านี้ก็หรือไม่เนี่ยกด2 อันเนี้ยปุ่ม2 อันนี้เพื่อนถ้ากดปุ๊บมันจะไปหน้าดาวน์โหลดลิงก์จะเรียกว่าดาวน์โหลดไฟล์มาให้แต่ว่าเราจะไม่ไปดาวน์โหลดไฟล์เราต้องไปที่ Hugging Face ให้เพื่อนๆ copy ชื่อของเขาก็เนี่ยเป็นชื่อใช่ไหมเพื่อนกด search ก็ลิงก์แรกเลยเห็นไหมก็เหมือนเดิมถ้าเกิดใครใช้รันพอร์ตก็มากดเนี่ยกด copy ลิงก์เนี่ยให้ไปสร้าง Config UI โมเดลแล้วก็สร้างเนี่ยโฟลเดอร์ใหม่เขียนตัวใหญ่นะ LLM ตัวใหญ่แล้วก็มาไว้ในเนี่ย2 ไฟล์นี้มาไว้ในโฟลเดอร์ LLM นะประมาณนั้นก็จะได้โมเดล2 ตัวที่เขาต้องการก็พอนี้ก็กด apply setting ทีหนึ่งแล้วก็กด save text file ตรงนี้เราก็คือเราเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปิดซึ่งตรงนี้มันจะเหมือนมันไปสร้างไฟล์ text file พวกนี้มันจะอยู่ใน output มันจะอยู่ในนี่ฮะมันจะไปสร้าง output อันนี้ temp อันนี้vrdgg ใน temp text file ซึ่งมันจะอยู่ในพวกนี้ฮะทุกอย่างซึ่งเราก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรละเราแค่ให้รู้ว่ามันถูกเซฟไว้ในนี้นะเผื่อใครอยากมาแก้ไขอะไรที่เหลือไม่มีอะไรเลยก็คือเขาเซตเอา default ไว้ทุกอย่างผมก็ไม่ได้แตะไม่ได้เปลี่ยนที่ต้องทำก็แค่ไปดาวน์โหลด2 ไฟล์นี้ก็แค่นั้นเองไฟล์โมเดล2 อันนี้ก็คือไป Google Search หาแล้วมาเก็บไว้ใน LLM folder ที่เหลือก็คือกดทดลองกดเจนตอนผมทดลองครั้งแรกมันมี error PyTorch Audio รู้สึกมันไม่ตรงกันอะไรสักอย่างผมก็ copy ไปให้ ChatGPT ช่
ช่วยหาเวอร์ชันที่มันซัพพอร์ตอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ไม่มีอะไรมากก็ตรงนี้ก็คือมันเป็นตัว LLM นะตัวมันใช้ Gemma 4 ตัว Uncensored นะฮะเพราะงั้นมันสามารถเจนได้ทุกคำพูดแม้จะเป็นคำหยาบมันก็เจนได้เหมือนกันเพราะงั้นไม่ต้องมีปัญหาถ้าเพลงเราแนวมึงกูอะไรประมาณนั้นนะครับก็ที่เหลือตอนนี้ก็คือรอสักพักรู้สึกตรงนี้ใช้เวลาประมาณ5 นาทีอันนี้พร้อมเก่าที่ผมทำไว้แล้วมันก็คือมันจะสร้างพร้อมให้เราอัตโนมัติทุกซีนเนี้ยประมาณนี้เห็นไหมก็อันนี้คือพร้อมเก่าเดี๋ยวมันจะสร้างอันใหม่ให้สำหรับเพลงใหม่ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับก็คืออันอื่นไม่ต้องไปแตะอะไรของเขาเลยที่ต้องแตะก็คือดาวน์โหลดโมเดลตัว LLM เรามากดปุ่มนี้กดฉะนั้นจะเป็นอันนี้ที่เราทำเมื่อกี้ก็อัปโหลดเสียงอันนี้ก็ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยใช้แบบ SRT ถ้าจำไม่ผิดมัน off เพิ่งอันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น on แล้วก็ใส่อย่างที่เราทำมาเมื่อกี้แค่นั้นเองแล้วกดเซฟกดอะไรให้ตรงเดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่มันเสร็จแล้วนะเพราะว่าใช้เวลานานประมาณหนึ่งโอเคนะครับก็เพลงที่เราทำไปเมื่อกี้มันก็คือมาสร้างเป็นพร้อมซึ่งพร้อมก็จากเพลงของเรานะมันก็ยาวแค่ประมาณ 1.2 นาทีมันก็สร้างเป็นซีนมาให้13ซีนอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งตรงนี้คือเสร็จแล้วสเต็ปที่1ก็หลังจากนั้นก็ไปสเต็ปที่2ให้เพื่อนๆมาดาวน์โหลด workflow เนี้ย LTX Music Video Image to Video อันนี้ดาวน์โหลดมาเสร็จก็เอามาเปิดหน้าใหม่พอดาวน์โหลดเสร็จก็คือไฟล์เนี่ยไฟล์ JSON Image Video อันนี้นะเพื่อนก็หย่อนเข้ามาปุ๊บก็ให้ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดใครหย่อนครั้งแรกอาจจะเจอสีแดงๆแบบนี้นะฮะเพราะว่าเราอาจจะไม่มีไฟล์อะไรบางอย่างไฟล์อย่างเช่นของผมเนี่ยเป็นตัวอย่างมันก็ให้โชว์ missing แล้วกดตรง error ซึ่ง Comfy เขาจะบอกว่าเราไม่มีไฟล์นี้ไฟล์ set image ให้เราไปดาวน์โหลดซะอะไรเงี้ยหรือดาวน์โหลดไฟล์อื่นจากไลบรารีผมมีไฟล์ชื่ออื่นเพื่อนๆก็กดเลือกมาแล้วกดติ๊กถูกมันก็แก้ไขให้ละโอเคนะประมาณนี้ก็อธิบาย workflow นี้โดยหลักๆก็คือเขาจะใช้set image turbo เป็นตัวเจนรูปแล้วส่งรูปเข้าไปให้ตัว LTX เป็นตัวเจนวิดีโออีกทีหนึ่งนะฮะก็หลักๆเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขามากหน้าที่เราก็คือถ้าใครยังไม่มี LTX โมเดลนะฮะก็ให้ไปไล่ดาวน์โหลดนี้ทุกไฟล์นะฮะไปดาวน์โหลด VIE ดาวน์โหลดทุกอย่างผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเป็นกันแล้วแหละถ้าเกิดเพื่อนใหม่นะอาจจะยังงงๆให้ไปดูคลิปเก่าๆนะครับก็เหมือนเดิมเราไม่ต้องไปแตะอะไรของเขาหน้าที่เราคือให้เราเข้ามาตรงนี้เลยจิ้มพาร์ท 2นี่เองซึ่งหน้าตาของเขาก็คือตรงนี้สมมติใครยังไม่มีโมเดลอะไรสักอย่างให้เพื่อนๆกดเนี่ยดาวน์โหลดโมเดลมันก็จะไปที่หน้าโมเดลต่างๆก็ส่วนตัวผมใช้โมเดล Q6 นะครับผมใช้โมเดลวันนี้แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเองแรมน้อยแรมประมาณ12กิกก็ลองเริ่มจากตัว Q3 Q4 ไปก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดใครมีแรมสัก24กิก25กิกอะไรก็ว่าไปก็ลองโหลดตัวเต็มมาเลยอะไรประมาณนั้นนะก็ดาวน์โหลดแล้วก็ไอ้ตัวนี้คืออยู่ใน Diffusion Model นะเพื่อนๆก็ใส่ไว้แล้วก็นี่ตัว VAE อันนู้นนี่นั่นอันนี้ก็คือสเต็ปการดาวน์โหลด workflow ของ LTX ธรรมดาไม่มีอะไรเลยแล้วก็อันนี้เป็นโมเดลของ Exact Image Turbo นะครับก็ไม่มีอะไรมากส่วนตัว LM นี่คือเราดาวน์โหลดมาแล้วก็ใช้ตัวไฟล์เดียวกันส่วนใครที่มีลอล่าของ LTX นะฮะก็ไปดาวน์โหลดลอล่ามาสมมติใครเพิ่งดาวน์โหลดเสร็จให้เพื่อนๆกด refresh หรือกดตัว R ทีหนึ่งให้มันขึ้นว่าอัปเดตนะฮะหรือไม่ก็มาที่ตรงนี้มาตรงตัว C ตรง
edit แล้วก็ refresh อันนี้ก็ได้กดปุ่มนี้มันก็จะ refresh ไฟล์ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ผมจะใช้ตัว 3,900,000 นะฮะตัวนี้เวอร์ชันนี้โอเค copy link เหมือนเดิมดาวน์โหลดปึ๊บเข้าให้ก็พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วคือกด refresh ทีหนึ่งผมจะใช้ตัวนี้นะตัวก็คือลอร่าตัวนี้มันช่วยในเรื่อง consistency อะไรพวกนั้นนะฮะที่ผมอ่านคร่าวๆก็โอเคประมาณนี้ส่วน Z image ผมไม่มีลอร่าหาแบบ character พวก character Z image พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดตัว R ทีนึงแล้วก็สำหรับ Z image ผมก็กด on นี่แล้วก็กดตัว R นี้ทีหนึ่งแล้วเปิดใหม่โอเคมาละตรงนี้เป็นการโหลดลอร่านะครับกด turn on มันไม่น่าจะมี trigger word นะมันไม่ได้เขียนอะไรก็คือผมก็จะเข้ามาในนี้สมมติเราดาวน์โหลดโมเดลทุกอย่างแล้วเราดาวน์โหลดลอร่าสำหรับ LTX สมมติเรามีลอร่าของ Z Turbo อะไรอย่างเงี้ยก็อัปโหลดไปก็ที่เหลือก็เซตตามที่เขาตั้งไว้ส่วนนี้ตึ๊ดก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเพื่อนใหม่บางทีตรงนี้มันจะว่างๆนะให้เพื่อนมันกดตรงนี้ทีหนึ่งปุ่มสีน้ำเงินให้มันดาวน์โหลดพร้อมของเราที่เราเจนมาจากครั้งแรกเมื่อกี้นะฮะซึ่งเรามี13พร้อมตามนี้นะสำคัญต้องกดแล้วก็กด apply ตรงนี้ปึ๊บก็ให้มันก็จะเซฟทุกอย่างให้เราก็กดปิดไปซึ่งที่เหลือเราก็ต้องมาดูว่าโมเดลอะไรถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ที่เหลือเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับในนี้เลยส่วนใหญ่ก็คือเรายุ่งแค่ตรงนี้นะฮะกับพวกโมเดลนี้เลือกให้ถูกต้องนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ GGUF อย่าลืมบางคนถ้าเกิดไม่มีก็ต้องมา Custom Manager กดปุ่มเนี่ย install missing นะฮะซึ่งสำหรับเพื่อนที่เห็นเป็นกรอบสีแดงๆก็ควร install เสร็จให้เรียบร้อยก็ไม่มีอะไรละที่เหลือก็คือกดทดลองกดเจนดูถ้ามัน error เดี๋ยวเราค่อยมาตามแก้อีกทีปึ๊บโอเคไม่มีอะไรละก็คือหน้าที่หลักๆตรงนี้คือมันจะส่งพร้อมต่างๆเข้าไปให้ไปให้เจ้า Z image เจนรูปแล้วก็ส่งรูปไปให้ LTX แค่นั้นเองหลักหน้าที่ของเขาซึ่งพร้อมเราก็ได้มาจากก่อนหน้านี้แล้วก็เขาจะไปสร้างโฟลเดอร์ที่อยู่ใน Outputอันเนี้ยโฟลเดอร์ใหม่ที่เพลงใหม่ที่เราสร้างเมื่อกี้เดี๋ยวมันจะสร้างวิดีโอมาไว้ในนี้ประมาณนั้นนะฮะก็ตรงนี้ไม่มีอะไรคือรออย่างเดียวกดจิ้มถ้าเกิดทำทุกอย่างเสร็จคือเราจิ้มเจนอย่างเดียวอันอื่นไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาทำให้เราอัตโนมัติแล้วหลักๆตรงนี้เราจะได้13พร้อมเห็นไหมตรงนี้อีกสิ่งหนึ่งสำหรับคนใช้ RunPod ที่ผมเจอปัญหาก็คือถ้าเราไปที่ Config Custom Node ใน Custom Node ของคนเนี้ย VR Game Devil Girl เนี่ยเราต้อง Copy อันเนี้ยไฟล์เพลงที่เราทำไว้เมื่อกี้ Copy แล้วก็เอามาใส่ในโฟลเดอร์เล็กนี้ด้วยเพราะว่าเหมือนมันต้องมาใส่ในนี้เดี๋ยวคอยดูมันจะ error เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าทำไม หวังว่ามันจะไม่error
เพราะงั้นก่อนที่เราจะเจน workflow นี้นะฮะให้เพื่อนๆที่สลับ run pod นะฮะให้ copy ไฟล์จากเนี่ยไฟล์ชื่อเพลงนี้ srt ถ้าเพื่อนกดแล้วมาคลิกมันจะเป็นเหมือน keyframe scene ต่างๆ13 scene 13 prompt ก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ copy มาไว้ใน srt ไฟล์เนี่ยนี้ด้วยเพราะว่าเหมือนมันไม่ยอม copy ให้ไม่รู้ทำไมช่างมันแต่เราก็แค่มาเมนูเอาเองก็ได้แล้วเขาก็จะได้หาเจอกันอะไรประมาณนั้นนะฮะถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ซึ่งตรงนี้ไม่มีอะไรมันกำลังส่งพร้อมไปให้ Start Image สร้างรูปส่วนไอนี้ก็คือ Subgraph นะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ปึ๊บก็ให้โอเคนะฮะนี่คือรูปที่เขาเจนมาจาก Start Image Turbo เขาก็จะใช้รูปเนี้ยสำหรับเจนวิดีโอต่อไปอะไรประมาณนั้นนะฮะหน้าที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเขาแค่กดเจน เตรียมไฟล์พร้อมให้อัตโนมัติแค่นั้นเองโดยไอเดียของ workflow นี้ซึ่ง custom node เขาก็คือทำอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรไว้มัน error เดี๋ยวเราค่อยมาตามแก้กันอีกทีนะครับก็คือเขาจะเอาเสียงจากเพลงตัดเป็นไฟล์ทีละสั้นๆนะฮะเอาไปใส่ใน LTX workflow ซึ่ง LTX workflow อยู่ใน subgraph นี้เพื่อนๆกดตรงนี้ได้เข้าไปดูมันก็จะยุบยับประมาณนี้มันก็จะเข้ามากำลังเจนอยู่ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขายกเว้นถ้าเพื่อนๆสายที่เคยเล่นมาก่อนแล้วน่าจะเข้าใจอะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนใหม่ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันให้กดออกนะกดเครื่องหมายเนี้ยเครื่องหมายลูกศรกดกลับก็จะออกมาข้างหน้านะฮะที่เหลือให้เขาทำงานเขาไปโอเคนะก็คือไฟล์แรกมันเจนมาให้เราเรียบร้อยแล้วก็เราก็ลองไปดูใน output ของ PUI output นี้แล้วก็ในโฟลเดอร์เพลงชื่อเพลงของเรามันจะสร้างไฟล์ audio ไฟล์ MV ที่มีเสียงหรือแบบไม่มีเสียงนะฮะหรือแบบรูปภาพอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะทดลองดาวน์โหลดมาดูประมาณนี้ก็คือพร้อมแรกก็ที่เหลือเราก็เจนพร้อมต่อไปก็คือกดได้เลยกดเจนมันก็จะเจนต่ออันที่2ให้เราเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ที่2นี่เห็นไหมมันขึ้นตรงนี้ที่เหลือก็คือเจนไป13ครั้งก็คือ2/13อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็ค่อยไปเอาไฟล์ย่อยๆเนี่ยมาต่อกันอันนี้เป็นอันเพลงก่อนหน้านี้นี่ผมนั่งทำเล่นเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะยากอะไรสำหรับ workflow นี้ซึ่งใช้ค่อนข้างง่ายเราไม่ต้องคิดมากเขาเขียนพร้อมอะไรมาให้เสร็จสับเป็นเนื้อเรื่องนะก็คือถ้าเพื่อนๆเข้าสายที่เข้าใจการเขียน instruction น่าจะเข้าใจพร้อมอันแรกที่เป็นตัวช่วยเขียนพร้อมเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ใน subgraph อันนี้ The Gut อันนี้กดจิ้มเข้ามาถ้าสังเกตดีๆนี่คือเขาเขียนเรียกว่า prompt instruction ในการสร้างพร้อมให้เราอะไรเงี้ยเขามี prompt instruction นู่นนี่นั่นซึ่งเราไม่ต้องไปแตะของเขายกเว้นเพื่อนๆ expert ด้าน prompt engineer ก็มาปรับมาแก้เอาเองกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนใหม่ก็ให้พอรู้ว่ามันเข้ามาทำงานในนี้แต่เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหน้าที่เราคือแค่กดตรงนี้ setting ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ทุกอย่างที่ผมเอ่ยก่อนหน้านี้นะครับโอเคก็นี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเพลงนี้พอผมทำเสร็จ13 คลิปเดี๋ยวผมก็มันจะมาตัดต่อในแคปคัทให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวจะตัดภาพไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวเกินก็หลังจากที่เราได้ไฟล์ต่างๆแล้วฮะมันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อเพลงของเราอันนี้เนี่ยสมมตินี่ไฟล์ที่ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ก็ทุกอย่างก็จะมีทุกอันทั้งรูปภาพและก็ตัวไฟล์วิดีโอหลักๆผมก็จะแค่ดึงไฟล์ที่มันเขียนว่า audio อ่ะที่มันเลข1 2 3นู่นนี้นั่นฮะก็เอามาตัดต่อโยนเข้ามาเดี๋ยวผมทำให้ดูตัวอย่างสัก4 ไฟล์อย่างนี้นะก็คือไฟล์แรกไฟล์ที่2ไฟล์ที่3ไฟล์ที่4สมมติผมทำแค่นี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะแล้วก็เราจะมีไฟล์เพลงของเรานะฮะแล้วก็โยนเข้ามาให้แคปคัทด้วยเหมือนกันก็คือบางทีไอ้เพลงนี้มันจะลิปซิงค์ปากให้เราด้วยแต่ว่าส่วนตัวเวลาเราเอามาตัดเป็นทีละชิ้นแบบนี้ผมจะไม่ใช้เสียงจากตัวคลิปบางทีมันจะลิปซิงค์เพี้ยนบ้างอะไรบ้างผมจะใช้เสียงจริงๆจากเพลงนะก็พยายามเอามาซิงค์ให้มันตรงกันแค่นั้นเองก็สังเกตจากเนี่ยตัวเวฟปลายเสียงของเขามันจะส่วนใหญ่มันจะตรงกันพีคอะไรเงี้ยอันนี้มันน่าจะตรงกับอันนี้ก็เลื่อนมาอะไรประมาณนี้นะฮะที่เหลือก็เรากดปิดเสียงเป็นเสียงอันนี้นะฮะสมมติประมาณนี้นะก็ที่เหลือเราก็เอาไฟล์ที่เหลือมาต่ออีกก็ผมมีไฟล์ที่นี่ไฟล์ที่50008080910111213สมมุติเราก็ค่อยๆเอามาต่อทีละนิดทีนิดเนี่ยจะประมาณเห็นไหมมันจะประมาณพอดีกันเลยกับตัวเพลงถึงของเราPhysical.โอเคนะฮะก็จากตัวอย่างนะฮะคร่าวๆก็คือจะเห็นว่าเสียงมันก็ตรงลิปซิงก็ตรงอะไรก็ถือว่าโอเคเยี่ยมแต่มันก็ยังมีบางช็อตที่ผมว่าผมต้องแก้ภาพมันดูหลุดอย่างเช่นนี่หน้าเบี้ยวๆสมมติตรงนี้เทคนิคอื่นๆก็เพื่อนๆสามารถใช้ B-roll คืออาจจะหาอีกคลิปอื่นมาใส่แปะทับข้างบนอะไรเงี้ยปิดส่วนที่มันไม่ค่อยสวยอะไรประมาณนี้ช่วงรอยต่อบางทีมันอาจจะไม่สวยอาจจะไปเจนคลิปใหม่อะไรแบบสักอันมาทับสมมติอันนี้ผมเอาตัวอย่างให้ดูนะสมมติตรงจังหวะนี้ผมก็เอาคลิปอื่นมาอาจจะมาทับตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ตัดตรงนี้ออกเห็นไหมผมจะปะตรงรอยต่อมันจะได้ไม่เห็นช่วงหน้าประหลาดแบบนี้ประมาณนั้นนะฮะคือทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็ไปเอาเจนคลิปเขาเรียกว่า B-roll ก็คือ
คลิปเสริมข้างบนอะไรประมาณนั้นนะก็ที่เหลือก็คือเอามาทำเป็น MV ก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนช็อตไหนที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่สวยยังไม่ได้ถูกใจแล้วก็ไปทำใหม่ส่วนวิธีทำใหม่เขาก็ไปดูหน้าส่วนวิธีทำใหม่เราสามารถซ่อมได้เขามีสอนอยู่ในคลิปแรกของเขาอันนี้นะเพื่อนๆมากดดูได้เขามีสอนอยู่แถวท้ายๆก็คือเราสามารถเอาคลิปเก่าไปโยนใส่โฟลเดอร์ที่เรียกว่า retake อะไรสักอย่างเนี่ยช่วงแถวนาทีที่12นาทีที่13เนี่ยเพื่อนๆมากดดูเขาสอนวิธีแก้ไขช็อตที่เราทำไม่สวยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะซึ่งดูตามก็ไม่ยากประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ดูตัวอย่างคลิปMV ที่เขาทำอันอื่นก็คือเนียนๆก็คือหลักๆตรงเนี้ยมันก็ต้องอาศัยรู้จักการเทรนลอล่าด้วยอะไรด้วยก็จะดีมากมันก็จะทำให้คาแรคเตอร์เหมือนเดิมหรือไปหาลอล่าที่เขาเทรนคาแรคเตอร์ของคนอื่นอยู่แล้วเขาก็มีแจกเยอะแยะมากมายใน CV AI นะฮะในตรงนั้นก็ลองไปสรรหากันดูนะครับก็หวังว่าจะสนุกกับการทำ MV ขึ้นมาแล้วก็ง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ